ยู่อย่างพอเพียงในความจริงแล้วคนเราไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิตมากมายนอกจากการกินอิ่มนอนหลับและการมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องหามาได้ด้วยของราคาแพงๆเลยพอมีพอกินพอใช้พออยู่ได้ใจเป็นสุขมีเพียงพอจะใช้เลี้ยงชีวิตในความคิดก็มีเท่านี้พออยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมีอยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจสุขจริงแท้ในชีวิตคนจะค้นเจอได้ไม่ไกลอยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอเนื้อหาเพลงที่เราได้ยินจนคุ้นหูนี่แหละที่น่าจะทำให้ใครหลายๆคนได้สะกิดใจบ้างล่ะความสุขที่อยู่ใกล้ๆตัวเราถ้าเราไม่ดิ้นรนอยากได้อยากมีอยากเป็นเราก็หาความสุขจากสิ่งรอบตัวได้มากมายจริงไหมคะสุขจริงแท้อยู่ในใจของเราเองค้นหาให้เจอนะคะความโชคดีของคนไทยคือประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมทรัพย์ในดินสินในน้ำพื้นดินอุดมสมบูรณ์ทำให้เราสามารถอยู่อย่างพอเพียงได้ง่ายมากๆเช่นการปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่เราปลูกทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้ถ้ามีเหลือก็ยังสามารถนำไปขายได้อีกด้วยจะดีกว่าไหมคะถ้าการที่เราตื่นเช้าขึ้นมาเราได้เห็นพื้นที่สีเขียวทำให้เราหายใจได้เต็มปอดจิตใจใสใจเบิกบานอายุยืนนานสุขภาพแข็งแรงได้ประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะลองมาเริ่มปลูกต้นไม้กันคนละต้นเพื่อเพิ่มลมหายใจที่ดีให้ปอดเรากันนะคะบทสรุปของชีวิตก็คือการมีชีวิตที่ดีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ต้องร่ำรวยเงินทองมากมายก็อยู่ได้อยู่ด้วยความสุขคือการอยู่อย่างพอเพียง